คะลูกค้าสนใจ49ลูกค้าสนใจ49นะคะลูกค้าสนใจ49คันนี้เลยคาเยนเดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวกดตังมาละสักครู่หนึ่งค่ะลำดับอยู่แป๊บหนึ่ง49 Porsche Cayenne ลูกค้าขาคุ้มเลย ราคาเดิม 5,100,000 บาทนะคะปรับขึ้นจากราคาเดิมอีก 2,000 บาทเป็น 5,300,000 บาทกดได้เลยค่ะกดแล้วคายเย็นรับไปได้เลยออนไลน์ขอบคุณมากค่ะ 5,300,000 ท่านอื่นสามารถร่วมประมูลได้นะสนใจร่วมประมูลได้เลยค่ะ 5,300,000 ซึ่งต่อไปต่อกันได้ถ้าราคานิ่งที่ 5,300,000 บาทนับแล้วค่ะ 5,300,000 นับ1 3,000 นับ2ซึ่งต่อไหมมีไหมถ้าไม่มีนับเลย 5,300,000 บาทนับ3ขายค่ะคุ้มสุดๆเลยคุณลูกค้ายินดีด้วย5,300,000อะไร30375 30375ประมาณได้5,300,000 บาทกับคุณออนไลน์ค่ะต่อไป105